อัลตราซาวด์ดูอีกรอบหนึ่งแล้วก็เริ่มเห็นแหละว่าเขามีถุงไข่แดงสองถุงเนาะแล้วก็เริ่มเห็นแบบเขามีชีวิตแล้วเนาะเริ่มตื่นเต้นตอนนั้นแหละค่ะว่าเขาคงได้2 คนนั่นแหละเหมือนติด2 คนแน่นอนนะคะหลังแต่งงานมา5 ปีอะค่ะแล้วก็ใช้ธรรมชาติเนาะมันก็ไม่สำเร็จก็ปรึกษาแฟนว่าอยากมีลูกค่ะเพราะพร้อมแล้วเนาะเมื่อ2 ปีที่แล้วไปทำที่โรงพยาบาลที่โคราชอะค่ะอายุก็เข้า30 กว่าเนาะแล้วก็กลัวก็จึงตัดสินใจทำ IVF เลยค่ะครั้งแรกพื้นฐานเบื้องต้นก็แค่เจาะเลือดตรวจน้ำเชื้อค่ะแล้วก็ดูแค่ภายในเนาะแต่ไม่ได้ละเอียดไม่ได้ลึกค่ะว่าเราเกิดจากอะไรการเลี้ยงตัวอ่อนเก็บไข่ได้8 ใบไม่ได้ตรวจโครโมโซมนะคะแล้วคราวนี้พอเล่นไปถึง Day 5แล้วคุณพยาบาลโทรมาแจ้งว่าไข่ฟอร์หมดเลยเนาะไม่สำเร็จไม่รู้เกิดจากอะไรนะคะก็ท้อนิดนึงเพราะว่ามันต้องใช้เวลาเนาะพวกนี้ค่ะแล้วเขาก็ให้พักประมาณ1 ปีแล้วก็เลยพาไปหาใหม่เขาก็โทรตามอยู่นะคะคราวนี้เราบอกว่าอ๋อไม่สะดวกไปอะค่ะแบบว่าเดี๋ยวขอหาแบบที่อื่นก่อนดีกว่าแล้วก็พักไป2 ปีพัก2 ปีเสร็จแล้วก็ตัดสินใจจะทำอีกรอบหนึ่งอะค่ะก็จึงเข้าไปดูใน Google เนาะคุณหมอคนไหนที่เก่ง ค่ะแล้วก็ขึ้นว่าคุณหมอภูลเกียรติปัญญามิตรนะคะที่มีประสบการณ์มากกว่า10 ปีเนาะก็โทรหาเซ็นเตอร์ค่ะคือแบบพอโทรปุ๊บก็ต่อสายคุณหมอเลยเนาะว่าแบบเป็นยังไงเคสเป็นยังไงบ้างอันนี้ค่ะว่ามีปัญหาเรื่องอะไรอะค่ะแล้วเข้ามาปรึกษาคุณหมอที่นี่เลยโดยตรงค่ะเจอคุณหมอครั้งแรกก็ไม่คำแนะนำตั้งแต่แรกว่าคุณแม่มีปัญหายังไงแฟนมีปัญหาอะไรแบบนี้เช่นว่าแฟนขึ้นน้ำเชื้อน้อยเนาะกินยาบำรุงก่อนเนาะช่วงแรกอันนี้ให้เราปรับตัวเองก่อนตัวผู้หญิงเนาะที่ปัญหาที่ว่าอาจจะมีไข่ที่สมบูรณ์น้อยอะค่ะไข่เยอะแต่สมบูรณ์เนาะที่มาตกลงมาเป็นประจำเดือนนะคะพรมมดลูกไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่คุณหมอเขาก็ให้เราเตรียมพรมมดลูกเนาะให้สะอาดเพื่อจะได้รอในวันใส่ไข่เข้าไปอะค่ะในมดลูกก็คิดว่าสำเร็จแน่นอนว่าคุณหมอเขาให้คำแนะนำดีอะค่ะขั้นตอนว่าต้องทำอะไรบ้างค่ะมาที่นี่ผลสำเร็จโอเคค่ะเพราะว่าตอนครั้งแรกได้ไข่ประมาณ39 ใบเนาะผสมได้ประมาณ29 แล้วก็ฟักเป็นไข่ที่สมบูรณ์เนาะ20 ใบ20 ใบแล้วก็เก็บไปตรวจโครโมโซมต่อค่ะเหลือที่10 โครโมโซมเนาะเหลืออีก7 ใบตอนนี้ตรวจโครโมโซมผ่านไป7 ใบได้3 ใบที่สมบูรณ์ 100% นะคะเป็นชาย2 หญิง 1 ตั้งใจแบบนี้เลยค่ะ3 คนก็ดีใจค่ะดีใจแต่ยังไม่มั่นใจเพราะมันแบบว่าเรายังนะเพราะว่าเราเคยพลาดครั้งที่แล้วมามันทำให้รู้จักความรู้สึกในความรู้สึกเนาะมันเฮ้ยยังไงแบบไหนติดแล้วจะหลุดไหมหรืออะไรเงี้ยครับมันก็มีความวิตกกังวลนิดนึงแล้วก็ตื่นเต้นนั้นที่ว่าพยาบาลบอกว่าเดี๋ยวรอลุ้นตอนตรวจโครโมโซมเนาะแล้วก็บอกว่าตรวจโครโมโซมเราคงได้เยอะแน่นอนอะไรเนี้ยค่ะแต่ก็พยาบาลบอกว่าการตรวจโครโมโซมอาจจะสมบูรณ์ 100% เนาะอาจจะยากนิดนึงเพราะบางคนอาจตรวจหมดอาจจะได้แค่ตัวเดียวเนาะหรือไม่ได้เลยอันนี้เราก็นอกสวดมนต์ทุกวันแค่ภาวนาครับภาวนาว่าขอให้ผู้ชาย2 คนผู้หญิงคนเดียวพออะไรเงี้ยครับพอคัดครั้งแรกก็ได้เลยพอโทรไปบอกเนาะขอ7 ตัวนะคะคัดโครโมโซม7 ตัวแล้วก็ได้สมบูรณ์ 100% 3 ตัวก็ดีใจค่ะแรกดีใจมากแล้วก็ตัดสินใจกับแฟนว่าแฟนเนี่ยได้หญิงเราได้ชายเอาขอแฝดชายหญิงกับคุณหมอละกันค่ะก็ดีใจที่ได้พอดีเป๊ะเลยที่ต้องการ หลังใส่ตัวอ่อนเนาะเข้านะปกตินะคะทานข้าวปกติลุกขึ้นได้ไอจามจามเยอะมากแรกเครียดว่าโทรปรึกษาคุณหมอว่าจามเยอะไอเยอะมีผลอะไรไหมแต่พยาบาลก็บอกไม่มีผลอะไรนะคะดูแลตัวเองคือว่าแบบประคองเนาะไม่ให้แบบเคลื่อนไหวเยอะนิดนึงไม่ให้แบบเรายกของหนักแค่นี้ค่ะเดินขึ้นบันไดก็วันละรอบพอเนี่ยท้องไม่ผูกเลยค่ะถ่ายปกติดีค่ะการกินก็กินปกติแต่มันจะแพ้ท้องกินไม่ได้เหม็นนอนก็ปกตินอนเยอะด้วย ไม่เครียดค่ะใช้ชีวิตปกติมากค่ะมั่นใจว่าสำเร็จแล้วก็ตอนที่เราไปพักมา10 วันเนาะ10 วันแล้วกลับมาหาคุณหมอคือคุณหมอนัดตรวจฮอร์โมนนะคะฮอร์โมนผู้หญิงแรกขึ้นรอบแรกเนาะแล้วก็บอกแฟนว่าอุ้ยขึ้นแน่นอนได้แฝดแน่นอนแล้วคุณหมอบอกว่าอุลตราซาวด์ยังอัลตราซาวด์ไม่ได้เนาะเพราะว่ายังเล็กอยู่แล้วกับแฟนก็รอลุ้นต่อไปก็ประมาณสัก2 อาทิตย์เนาะกลับมาอีกรอบหนึ่งอัลตราซาวด์ดูอีกรอบหนึ่งแล้วก็เริ่มเห็นแหละว่าเขามีถุงไข่แดง2 ถุงเนาะแล้วก็เริ่ม
เริ่มเห็นแบบเขามีชีวิตแล้วเนาะเริ่มตื่นเต้นตอนนั้นแหละค่ะว่าเขาคงได้2 คนนั่นแหละแบบว่าเหมือนติด2 คนแน่นอนนะคะเพราะเราก็ไม่มีอาการอะไรผิดปกติอะค่ะ อีกคนหนึ่งผู้ชายก็กะอย่าทิ้งไว้อีกประมาณสัก 2 ปีมั้ง ปีถึง2 ปี จะมารับไปอยู่ 3 คนที่คัดไว้ก็ต้องใส่ให้หมด เพราะเราตั้งใจไว้3แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าอนาคตอาจจะมีอะไรหรือเปลี่ยนแปลงก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เราก็ยังฝากไว้อยู่ครับยังฝากฟีดไว้อยู่ครับสำหรับคนที่พร้อมอะเนาะ ค่ะรับคนที่พร้อมนะคะ ก็อยากให้เข้ามาปรึกษาคุณหมอค่ะคุณเกียรติปัญญามิตรที่นี่นะคะ เพราะว่าตั้งแต่เริ่มแรกนะที่เข้ามาแล้วว่าแบบคุณหมอบริการดี แล้วก็ทีมคลินิกการแพทย์เราก็ดูแล้วเราเซิร์ชดูแล้วข้อมูลเขาก็โอเคนะคะ เพราะว่าแบบปัจจัยทางด้านสิ่งแวดล้อมปัจจัยการต้อนรับเนาะอยากให้เข้ามาที่นี่ค่ะเพราะว่าครั้งแรกเข้ามารู้สึกประทับใจเนาะ คุยกับแฟนว่าโอเคนะที่เนี่ยแบบมันอุ่นใจอะค่ะเหมือนแบบเวลาเรามาแล้วเหมือนแบบ เราเจอการต้อนรับที่ดีนะคะเหมือนกันเป็นกันเองนะเหมือนการดูแลที่ดีแบบมีปัญหาอะไรก็โทรติดต่อได้ตลอดครั้งแรกเราก็ไม่รู้เนาะกลัวการมีเลือดออกท้องแข็งทำงานหนักได้หรือเปล่ามันหลายๆอย่างเพราะครั้งแรกเราก็น่ากลัวค่ะคือว่าการจะมีลูกมันก็ยากนะคะแต่ก็ไม่ได้ยากที่คิดนะคะ ก็ถ้าเกิดใครพร้อมนะคะก็อยากให้เข้ามาที่เนี่ยค่ะครั้งแรกมาปรึกษาก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่าครั้งแรกเราต้องมาตรวจเลือดเนาะทั้งหลายอย่างร่างกายแล้วเนาะเพราะเราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรบ้าง มาพบคุณหมอก่อนดีกว่า ผมหมอคนนี้ครับ แล้วเรากลับไปปรึกษากับแฟนแล้วเราพร้อมมาทำไหมเพราะว่าความพร้อมทุกคนอาจจะต่างกันเรื่องเงินเนาะ นะครับ เรื่องเวลา เรื่องเวลา แต่ถามว่าคู่เราก็สู้ๆนะ สู้มาตลอด สู้อย่างเดียว คือถ้าเกิดว่า ค่ะ เราสามารถเตรียมความพร้อมในการตั้งครรภ์ได้แต่เริ่มต้น ค่ะ ก็สมควรเตรียมความพร้อมไว้ ค่ะการทางก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าตั้งใจอยากมีลูก อยากให้เข้ามาลองดูนะคะ กับคุณหมอคุณเกียรติปัญญามิตรนะคะ